สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมกลับสู่ Ideal Group Channel อย่างเช่นเคยนะคะวันนี้ยังอยู่กับติ้วเหมือนเดิมค่ะและใน EP นี้นะคะเราจะพูดกันถึงเรื่องของเครื่องกวาดขยะในทะเลค่ะจะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันค่ะปัจจุบันนะคะปัญหาขยะพลาสติกในท้องทะเลนั้นถือว่าเป็นปัญหาที่ใหญ่มากจำนวนขยะในทะเลนั้นไหลตามกระแสน้ำไปรวมเป็นแพขยะมีขนาดรวมใหญ่กว่าประเทศไทยถึง3 เท่าด้วยกันอีกทั้งการพบชิ้นส่วนขยะพลาสติกในท้องปลานกและสัตว์ทะเลอีกมากมายในวันนี้นะคะเราไปดูกับโปรเจกต์ System ของ The Ocean Cleanup โปรเจกต์สตาร์ทอัพที่จะมาแก้ไขปัญหาขยะล้นทะเลท่านผู้ชมคงเคยได้ยินเรื่องราวของแพขยะหรือที่รู้จักกันคือ Great Pacific Garbage Patch แพขยะกลางทะเลที่ใหญ่ที่สุดในโลกโดยแพขยะนี้มีขนาดใหญ่กว่าขนาดของประเทศไทยถึง3 เท่าและลอยอยู่ในน่านน้ำสากลห่างจากชายฝั่งที่ใกล้ที่สุด 1,000 ไมล์ในท้องทะเลเวิ้งว้างที่ไม่มีประเทศใดเป็นเจ้าของจากอิทธิพลของ Coriolis Forces หรือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ส่งผลให้กระแสน้ำในมหาสมุทรหมุนวนรอบตัวเองเกิดเป็นวงแหวนขนาดใหญ่ที่พัดขยะจำนวนมหาศาลมากองรวมกันเป็นแพขยะเป็นเวลาหลาย10 ปีนับจากการค้นพบ Great Pacific Garbage Patch พวกมันยังคงอยู่ที่เดิมและมีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆมีการคาดการณ์ว่าแพขยะยักษ์ใหญ่กลางมหาสมุทรแปซิฟิกนี้ต้องใช้เวลาเกือบ 80,000 ปีในการย่อยสลายกว่าท้องทะเลบริเวณนี้จะกลับมาใสสะอาดอีกครั้ง The Ocean Cleanup คือองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรได้ทำการทดสอบเครื่องเก็บขยะพลาสติกในบริเวณที่เรียกว่าแพขยะใหญ่แปซิฟิก The Ocean Cleanup ก่อตั้งโดยนายบูแยนสแลดชาวเนเธอร์แลนด์เขานำเสนอโครงการเก็บขยะครั้งแรกในปี 2013 มีเป้าหมายเพื่อพัฒนาเทคโนโลยีจัดเก็บขยะพลาสติกในมหาสมุทรและแม่น้ำลำคลองสิ่งที่โบแยนนำเสนอคือแนวคิดทำความสะอาด Great Pacific Garbage Patch โดยอาศัยการพัดพาของกระแสน้ำนำขยะลอยเข้าสู่อุปกรณ์ดักจับขนาดใหญ่หลังจากการพัฒนาอยู่หลายปีในที่สุด System 001 เครื่องดักจับขยะทะเลอย่างเป็นทางการเครื่องแรกของ The Ocean Cleanup ก็ถูกปล่อยลงสู่มหาสมุทรแปซิฟิกบริเวณอ่าวซานฟรานซิสโกในเดือนกันยายนปี 2018 แรกเริ่ม The Ocean Cleanup ประเมินว่า System 001 จะสามารถเก็บขยะทะเลได้ปีละมากกว่า 50 ตัน แต่หลังผ่านไปเพียง 2 เดือนระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับขยะเวอร์ชันแรกที่มีชื่อว่าวิลสันเกิดเหตุขัดข้องทางเทคนิคหลังดักจับขยะไปได้เพียง 2,000 กิโลกรัมโบแยนและทีมใช้เวลาอีกครึ่งปีปรับปรุงระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับขยะและเสริมชิ้นส่วนเพิ่มเติมไปยัง System 001 เช่นตะข่ายใต้น้ำที่เพิ่มประสิทธิภาพในการดักจับขยะรวมถึงร่มชูชีพที่ช่วยชะลอความเร็วในการเคลื่อนตัวของอุปกรณ์ไม่ให้ไหลไปตามกระแสน้ำเร็วเกินไปนักหลังการปล่อยอุปกรณ์ออกไปทำงานจริงอีกครั้ง System 001 ที่ปรับปรุงแล้วมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นอย่างมากมันสามารถจับและเก็บขยะขนาดใหญ่อย่างซากอวนไปจนถึงเศษพลาสติกขนาดเล็กไม่กี่มิลลิเมตรได้โดยสัตว์น้ำที่ว่ายเข้าไปในรัศมีของอุปกรณ์สามารถมุดออกจากตาข่ายใต้น้ำได้อย่างอิสระอย่างไรก็ตาม System 001 ยังไม่สามารถจัดการกับไมโครพลาสติกได้จึงเป็นการพัฒนาไปสู่ System 2 ในเดือนกรกฎาคมปี 2021 The Ocean Cleanup ได้ออกรุ่นใหม่เป็น System 002 ทีมงานใช้การวางทุ่นลอยน้ำเป็นรูปตัว U โดยใช้เรือลากจูง2 ลำเคลื่อนที่ด้วยความเร็วประมาณ 1.5 นอตทุ่นลอยมีความกว้างทั้งหมดประมาณ 800 เมตรสามารถดักจับขยะที่ลอยอยู่เหนือผิวน้ำในขณะเดียวกันปลาสามารถว่ายน้ำลอดผ่านไปได้เรือสามารถเปลี่ยนทิศทางการกวาดจัดเก็บขยะบนผิวน้ำไปตามปริมาณขยะที่ค้นพบโดยบริเวณส่วนตรงกลางของแนวทุ่นลอยน้ำมีตาข่ายขนาดใหญ่เพื่อจัดเก็บขยะทั้งหมดและลากจูงขึ้นบนเรือทั้ง2 ลำโดย1 ปีหลังปฏิบัติภารกิจเดือนกรกฎาคม 2022 ก็สามารถดักขยะไปได้ถึง 100,000 กิโลกรัมในปัจจุบันนะคะทีมงานกำลังทดลอง System 003 ที่มีขนาดใหญ่ถึง 2.4 กิโลเมตรหรือขนาดใหญ่กว่า System 002 ถึง 3 เท่าใช้เรือทั้งหมด 3 ลำโดย 2 ลำขึงตะข่ายและอีก 1 ลำคอยดักจับขยะที่ลอยเล็ดลอดออกมาอีกทั้งสามารถเดินทางได้นานถึง 3 เท่าของรุ่นปัจจุบันณ ปัจจุบันนะคะ The Ocean Cleanup มีทีมงานนับร้อยคนทั่วโลกประกอบไปด้วยนักวิทยาศาสตร์ทางทะเลนักวิจัยวิศวกรนักออกแบบและอาสาสมัครที่กำลังทำงานอย่างแข่งขันเพื่อศึกษาและพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆในการสร้างความยั่งยืนให้กับมหาสมุทรของเราและสุดท้ายนี้จากรายงานพบว่ากว่า 80% ของขยะในทะเลล้วนมีที่มาจากปากแม่น้ำในแต่ละประเทศซึ่งมากกว่า 1,000 แห่งค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะท่านผู้ชมสำหรับ EP ในวันนี้หวังว่าท่านผู้ชมคงจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะแต่ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปละค่ะสวัสดีค่ะ